ล้นกล่องจูนแบบกรีดร้องกันหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยไข่ก็เลือไปเนี่ยแน่เดี๋ยวซะด้วยเนี่ยทำใจจิตนักประดาน้ำเดี๋ยวซะด้วยเนี่ย โอโกวาอิซาดิกุริกะใครว้าวเขาบอกว่าพี่บ๊อบให้เล่นได้ เอาดิ ไปเสิร์ฟเลยปะไอ้เหี้ย รออะไรอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไปนี่ก่อนเฮ้ยพี่อย่าตีผมพอละ โอโกวาได้ เดี๋ยว กูจะขายข่าวว่าพวกมึงจะไปออกปล้น ไม่มีครับไม่มี ขายข่าว ปล้น เพิ่งไปเก็บยามา กูจะไปขายข่าว เก็บยามาอะไรพี่อย่าบ้า เดี๋ยวมึงกลับมากูจะขายข่าว พี่บ้าอีกแล้ว เดี๋ยวกูจะถ่ายรูป แล้วแต่เลย มึงเอาเรือไปกูยืมก่อนกูจะไปปล้นก่อนมึงค่อยมาปล้น โอเค เดี๋ยวไปพร้อมกันไง เอาเรือมา ไปพร้อมกันเปะล่าไปพร้อม เอ กันเปะ อ ล่า ไปพร้อมกันไง มึงก็ไม่แต่งตัวเลย ตรงนู้นเราไปมายทีมได้นะ ไปเดมึงก็ไม่แต่งตัวเลย ไปค้ายากันไปเร็ว เก็บไอ้โพยา แล้วกูก็โยนงานให้ดีจีเนี่ยกูไม่ต้องมีเรื่องเลยตัดกูก็โยนงานให้ดีจีเลยละกันกูรอดแล้วไอสัตว์งานเนี้ยดีจีรับเต็ม มาเร็วเก็บตัวอันนี้100%ยัง เดี๋ยวมันจะมีกล่องจูนรถกำมา500,000อ่ะอะไรวะโอ้ยไอ้เหี้ยชุดพี่ มันเข้าไปตีได้เลยแล้ววะ ตีได้หมดเลย ไม่ชุดพี่แม่งโคตรแบบว่าพร้อมอ่ะไอ้เหี้ย กูเอาชุดโกโกวาไปปล้นอ่ะ ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่ากล่องจูน V2 จูนได้แต่รถบ้านคืออะไรวะแล้วรถอย่างนี้นับเป็นรถบ้านป่าวะพี่ นี่เหรอรถบ้านคืออะไรวะรถบ้านก็ไอในร้านค้าปะ พวกรถ150 โลพวกรถโลพวกรถร้านค้าอะไรอย่าง นี่ เงี้ย แหละรถคันนี้ก็รวมด้วยนะอันนี้ เออ เฮ้ยประมูลเก่าจูนแล้วเด้อพี่ยังมีไอ้นั่นคันนั้นอยู่ป่าวะเฟอร์รารี่พี่อ่ะนะ เรียกอะไร เฟอร์รารี่พี่ยังอยู่ปะ กูขายไปแล้วไอ้สัตว์เบอร์รี่อ่ะกูขายไปตั้งแต่ยุคไอ้เนี่ยยุค เฮ้ย แบ ดู บ คันนี้ดิ ดิ่งโง่ ยุคแบบนานแล้ว ใช่วะทำไมกูได้ยินมีแค่ของ เอาไว้ออกปล้นดีกว่าไอ้เหี้ย ใช่ตำรวจกันเลยเฮียแล้วขนาดอ่ะ ครับก็แบบ มีเงินแดงวะพี่ยืมหน่อยดิซื้อ หม ต่ ด อ แล้ว ดิ 2,500เนี่ย ยานมีเงินแดงว่าเอาเงินแดงหน่อยดิ เดี๋ยวมาแค่ บอยเอาเงินแดงมาไอ้ควายเดี๋ยวขอยืมหน่อยมีเงินแดง เที่ยวอะไรไปปล้นอ่ะ ตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่า ของตีเขาตายน่ะ เอาก็มึงยิงไงแล้วมึงยิงแล้วกูก็ซ้ ไม่มีดูกระสุน ำกูใส่ซ้ำไง ทำไมกูช็อตมันเนี่ย ใช่ไปครับย่ากันบ้าง เอาใคร กระเป๋าไอ้ฮานะกระเป๋ามึงอ่ะ เอากูเหรอ670 ยิงมาแล้ว จานวิงเราไม่ใช่จานวิง กะแล้วมึงทำเฮียอะไรเนี่ย ไปเวทีก่อนจะไปเวทีก่อน พี่มึงจะตายอยู่แล้วพี่จุกเอ้ย โอ้โหนึกว่าใคร เดี๋ยวเอ้า ตายเลย ฆาตกร ตายเลย ตัวทีครับ ละครบวก5มาด้วยละครบวก5มาด้วย กูเป็นสุดขี้ไงทิ้งไม่รู้แล้ว ไปเลยครับ เดียวอะ ไปแล้วไปแล้ว เย้กล่องจูนใหม่ประสิทธิภาพเท่ากับ 40%ของกล่องจูนเก่าอย่าง ขนาด เป็น แท้ เยี่ยอะไรวะ
แบบพอยน้อยเหรอ ไปน้อยไปน้อยไปจูนรถทำงานอะ ไอจูนนี่ป้าบีเอ็ก 500,000 ยันมาอูด เอาป่ะ เท่าไหร่ 500,000 อย่าจกครับอย่าจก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 ครับอย่าจกครับ หมดตัวครับหมดตัวแค่นั้นแหละ เชี่ยมไปไหนเนี่ย แล้วมึงทำอะไรต่ออะ จะไปขายเศษกล่องจูนอะ มันมียาเขียวเกียนอ่ะยาเขียวเกียนอ่ะ แล้วกูก็ไม่มีปืนแล้วก็ยิงพี่จอนลงจากรถไม่ได้ มีกี่อันอ่ะ ยาเขียวอ่ะ ขอหน่อยดิ5 อัน 16เลขอะไร ไอ้กากมียาวะ ยาอะไรวะ เขียวอะ ยาเขียว ซื้อต่อหน่อยดิ ยาเขียว 278ใช่ไหม ยาเขียวเหลือศูนย์ตอน จอมมียาเขียวอะ ตอนมียาเขียวปะครับโรงพยาบาลเนี่ยไป ตา ยังเนี่ยไปยังเนี่ย ลจากรถ ไข่ไปเอายาเขียวมาไหม 3 อันเอามา52เก็บเป๋าไปเลย เลข395 ก็เอาปืนเก็บดีเอาไว้อย่านัดก็ไม่มี มีปะ ก็ตายไง ไปซื้อนี่กันไข่ไปเอาซื้อยาเขียวอันไปครับยาเขียวอัน ไปเร็วพี่จุกพี่อะคอนพี่อะ ไอสัตว์คอนกูขี้ ลองขี้ มึงตีไม่เป็นเองอ่ะมึงดูถูกคอนมึงรู้ไอสัตว์มึงจำไม่ได้ยุคคอนมึงจำมึงจำไม่ได้ยุคที่คอนกูบอก3แบบกูไล่เก็บพวกมึง3 ล้าน พี่ ตัว หายไปกี่รอบแล้วพี่พูดกับผม กูหายเพราะตำรวจเอาไปแล้ว เออหายไปกี่อันแล้ว 2 อันแล้วอันที่2ไงที่โดนตำรวจยึด อัน ไป ที่3แล้ว ว่ะอันที่3แล้วมั้งประมาณ3 อันละฉลามอ่ะ3-4 อัน ที่เป็นคนมาไอดอลอะอย่าตำรวจบอกสั่ง ซื้อยาเขียวอัน ตำรวจสั่งหยุดอะพี่บ้องไม่เป็นก็ดอกแล้วไปเปลี่ยนชุดดิมึงไปเปลี่ยนชุดที่ไหนเนี่ยร้านค้าเหรอ ไปเปลี่ยนจุดร้านค้าไปครับยาเนี่ย ครับยายัง ไม่รู้ตำรวจจะรู้ว่ากูเป็นโจรอ่ะเหมือนเขี้ยวหมอว่ะไอ้สัตว์จากตีหมอว่ะ อันนี้คือประกาศไล่แก๊งไหนเนี่ยอ้าวผิด มาแล้วไอ้เหี้ยเสียงสวรรค์หนูเม้งไอ้สัตว์หนูเม้งเอากูแน่ถอดหน้ากากเลยนะครับหนูเม้งบอกเงี้ยเดี๋ยวหนูเม้งบอกว่าถอดหน้ากากกันนะครับเดี๋ยวหนูเม้งอ่ะหนูเม้งเอากูเลยอีกแล้วไอ้เหี้ยเรื่องถอดหน้ากากอ่ะ แก๊งไหนครับ ค่ะเจ๊โอ้โหโอ้โหที่รัก ขอขี้ก่อนได้ไหม ที่รัก ที่รักครับเขาเรียกใครวะผัวเขาหรือเปล่าวะ ทางเข้ากันนะ เขาเรียกผัวเขาหรือเปล่าวะ ที่รักจ้าวันนี้ประตูเปิดแล้วครับพี่ประตูเนี่ย โอ้โห เปิดตลอด เหี้ยหลิมไม่ตัด แอน น่ากลัว ไอ้ตัดปัญหาเรียกเขาที่รักนะมึง สีแล้ว วิไอ้เหี้ยหลิมไม่สับ
เวทอะใคร เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้หนูบ๊อบก็ทืบหนูบ๊อบแม่งเลย เอ้ยพี่บ้องเสร็จยัง รอแป๊บน้อง ตัวดีเอ็กก็ดี ไม่มาแล้วเหรอ ไม่รู้ไปไหน เอ้ยลูกชุบเลยหนูลูกชุบหนูลูกชุบเรียกแล้ว ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ เขาเหมือนกับคนนี้เลยว่ะคนแบบกู้ภัยอ่ะคนนั้น ทำอะไรครับ อ่ะ เอา1 ทีนะครับแล้วอีกทีหนึ่งผมแบ็คลิสต์นะครับข้อหาทำร้ายร่างกายหมอนะครับผม มาดิตัวละครลับเหรอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตัวละครลับอ่ะ โอเค จุกไปเร็ว นี่เรียกชื่อแบบพี่อ่ะนี่เรียกชื่อแบบพี่อะไรเขาก็รู้ แล้วมาเป็นคู่อ่ะมันมาเป็นคู่อ่ะ เสียงชิดจุกเมื่อกี้เนี่ยสัตว์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โดน500,000 ชิดจุกก็ต้องไปอยู่ไอ้ที่รถนี้น่าจะเป็นของไอ้ชิดจีป่ะ ก็โดน500,000นะมันก็โดน500,000อยากโดนเข้าที่หน้าครับในเขตของโรงพยาบาลนะครับอยากโดนนะครับ แบงค์ลิปล่าแบงค์ลิปล่าฮะแบ มั ง น ค์ลิป มันต่ ล่า อยกูอ่ะมันต่อยกูชุดดำๆอ่ะเอาดิ เอาดิมันก็ต่อยกูเหมือนกันเอา2 หมัดนะเดี๋ยวให้ก็แสน สองหมัดดิ แบงค์ลิปล่าได้หมดอ่ะไม่แบงค์ลิปอ่ะ เอาแบ็คลิสต์ดิมันเขตของผมอะครับเป็นสิทธิ์ของผมอ่ะ เกี่ยวก็เป็นเหมือนเก่งอะมาหาท้าเขาก็มันเป็นที่เขา ทำไมอ่ะแล้วทำไมครับ เอาเลย เป็นที่ของผมอ่ะ ไม่ได้เหมือนเดียวเวลา เดียวไม่เอาครับเดี๋ยวผมไม่คุยกับคนจนนะผมมีไงครับผมเราค่อยมาคุยนะ โอ้โหโคตรแรงไม่อยากมีไงเพราะมีไม่ได้ นี่ปัญญาไงพี่ปัญญาไงคุณอ่ะ โอ้โห อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะพี่ ไม่รู้เขากูว่าไอ้คนขวาไอ้ไทยเชื่อกูป่ะคนขับอ่ะ ผมเรียกเสียงผมด่วนเมื่อกี้เนี่ยผมด่วน ไอ้ไทยมันชอบใส่หน้ากากนี้ไหม ไม่ใช่แค่ไทยพี่ปากอย่างนี้ ไอ้ไทยไอ้นรกเนี่ยชัวร์ว่า มันเสียงดังอ่ะ จะไม่สมเขาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจากการเนี่ยเขามาเบิ้ลรถอะไรก็ไม่รู้ เบิ้ลรถเนี่ยดูดีจำสร้างความน่ารำคาญให้โรงพยาบาลเนี่ย เนี่ยจากการเลยเนี่ย ลงอย่ารถมาหน่อยครับ ผมปิดบังใบหน้าด้วยดู ไป ไม่ให้ครู อะไร บิ๊ก ของ ไอ้ครู เขา บิ๊ก วะ ทำอะไรครูบิ๊กต่ออะ ลงมา ถ้าไม่ลงมาขออนุญาตยิงร้อนครับปกปิดบังไว้หน้าไม่ยอมเปิดเผยนะครับ มีความผิด อะไรของพี่เข่า รีบไปกันรีบไปว่ากันรีบไปกันมาดิ เร็วบีบ้องมาเร็ว แล้วยังได้แอปสตรีมเพลงโดยเฉพาะให้ได้ฟังเดียวกัน กระเทียมตัว มาไล่เลย อะไรอ่ะ เองครับเฮีย เขาไล่เรา ค อ่ะ รับลง มึงล่อไปเกาะมึงล่อไปเกาะกระทืบมึงล่อไปเกาะกระทืบ ยิงใหม่อ่ะ รีบไปที่เกาะแล้วกระทืบที่เกาะแล้วกระทืบที่เกาะเลเวลก็ได้ ได้ รีบแม่งกัน ได้ เลย แชทแป๊บ เต็มระบบ แชท ด้วยอะได้แชทเลยแชทนี้ต้องชำระรู้จักปะ มึงล่อไปกระทืบที่เลเวลอะ เอาดิชิว คิวโกะ ชิวโกะเก็บขวาเก็บ เที่ยนี่มันยิงใหม่วะ เก็บล้อพูนสวัสดิ์เฮ้ยแล้วเขาอะไรอ่ะรถเราอะล่ะ ไอ้เหี้ยกูมาถึงกูโดนจับแล้วสัตว์กูยังไม่ได้ปล้นเลยเหี้ยกูโดนจับแล้ว มันอะไรของเอ้า เอาชนไหมอ่ะ โจนต่ ยอมนะ ไม่ อย่างเงี้ย ไม่ชนไม่ชน ซ่อมเลย โอ้โห ซ่อม ไม่ เลย ชน นะ เต็มบอกไม่ชน ไม่ชนเลย พี่ดูดิจุกดู โค ดิ ตรโคตร ไป หิ ดิ ว มึง อ่ะ ก็ไปดิมึงก็ไปเลเวลดิ โคตรเหม็นเลย หักซ้ายเลย เหนื่อยจะเหนื่อยฝรั่ง ตรงยาวเว้ยเนี่ยหักขวา ชิวเก็บล้อเนี่ยสองล้อ เฮ้ยพี่ไอ้เชี่ยไป
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีก ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะ พี่บอกคนมาช่วยเรา อะไรเนี่ย ทิ้งตลาดเรือตลาดอะไรไก่น้อยตลาดเรือ เรือ ไปเร็ว ป่าละเจอกันเว้ยเฮ้ยอะไรอ่ะชนอ่ะเฮ้ย ตอนเนี้ยโชว์แต่ถ้าต้อมขอกระจกคืนด้วย กล่องซ่อมมาแล้ว552 ไม่มีครับกล่องหมดครับ เอ้าพี่จุกเขาไม่มีกล่องซ่อมอ่ะ ไม่กล่องไม่ได้ซื้อมา ไปดิรอเฮียแล้วไปดิ ไอ้เหี้ยขึ้นรถไม่ได้รถไปแล้ว นี่สภาพรถมันเราเหมือนไปได้ไกลอ่ะเขี้ย ไหนตรงนั้นได้ยังมาช่วย เฮ้ยยางผมยังแตกไม่หมดนะ เห็นไหมเนี่ยคุณตำรวจล้อหน้าเนี่ย หมดแล้ว แค่เหลืองก็ยิงลงได้แล้ว เห็นด้านตูดได้หน่อยดิด้านตูดได้หน่อยได้บอกเป็นตำรวจด้านตูดได้หน่อยได้ไหม อ่ะ อีกนิดนึงโอเค ไอ้เหี้ยตอนบอกเพื่อนเรือกูบอก บ แล้ อ ว กเพื่อนพี่มารับหน่อยดิ เพื่อนเฮียอะไรไม่มีแต่มึงไปเร็วเลยถึงแล้วเนี่ยทางตรงเนี่ย ช่วยด้วย สายหมอบสายหมอบ เฮ้ยเราโคตรสายมอบอ่ะเชี่ย ตัวหมอบพระนครอ่ะ มอบจริงเฮ้ยเอาช่วยด้วยครับเอาอะไรอ่ะขับรถชน ซึ่งขอโทษครับ มาถึงกูโดนจับเลยสัตว์ไม่ต้อง โหล ทำ ครับ เฮีย ผมอยากได้กล่องซ่อมจากโจรพวกเนี้ยอยากได้กล่องซ่อมอ่ะ ขอกันเลย อยากได้กล่องซ่อมมาคุณตำรวจ อยากได้กล่องซ่อมจากพวกเขาอะ ตลาดเรือตลาดเรือ ฮัลโหล เดี๋ยวให้แฟนผมรับมาดามข้างหลังอ่ะ ให้แฟน นะครับแฟนผมเนี่ยแหละครับมอเตอร์ไซค์ที่รักจอดก่อนที่รักแฟนผมจอด โอเค จอดครับไปเลยเบลครับ พี่ดีไม่นั่ง อะไรนะครับ เปล่าไม่มีอะไร ยืมรถไปก่อนยืมรถไปก่อนได้ปะ ทำไมอ่ะเอาไปทำอะไร จะไปรับเพื่อนตรงข้างหน้า รีบไปรีบกลับนะ ทำไมครับเป็นห่วงเหรอ ใช่จะเอารถไปใช้ เป็นห่วงแล้วไม่ไปด้วยกันนะ เวลาไปไข่ก่อนดิ สละเรือเหี้ย ยังไม่ได้ปล้นเลยเหี้ย อ้าวยังวนกลับมายังวนกลับมา ไกลขึ้นมา ได้กูจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไอ้เหี้ยไม่ว่าเพื่อนกูจะกลายเป็นศพอ่ะไอ้เหี้ยกูจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอ่ะกูจะช่วยมึงเองไอ้ไข่แค่นั้นแหละกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไข่จะพากูโดนจับปะ
แล้วไปไหนแล้วอ่ะใจเย็นครับเรื่องเล็กน้อย หมอ เดี๋ยวพี่ก็ดีแป๊บนึงนี่ได้ไหมคนนี้ปิดบังใบหน้า คนนี้ปิดบังใบหน้าใช่ปิดปกปิดใบหน้าครับปกปิดใบหน้า แล้วก็หลบหนีเนี่ยเคสอยู่เนี่ยครับว่าไง ไอ้ไก่ เก็บตังค์ไหมครับ จับเลย 596 นี่ละ แล้วอะไร 596 ครับ ขี่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ข่หวานไข่น้อย ไข่นุ้ย บัวลอย ไข่หวาน กูไปเลยไอ้เหี้ยทิ้งแม่งเลยตัดไอ้เหี้ยเพื่อนพ้องไว้ที่หลังก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย โจนเกาะยังไม่ทำเหี้ยเลยสัตว์ไปไหนนี่ให้ไปส่งไหนเนี่ยให้ไปส่งไหน ไม่จุกอาจจะไปไหน จะไปเกาะผมจะไปฟาร์มเกาะ ไปฟาร์มเกาะ ใช่คุณจะไปไหนให้ผมไปส่งไหน